มิ อีกมือหนึง โหจะช้อนจะไปอ่ะจะหนึ่งจะไปอ่ะจะหนึ่งอ่ะ ครับยังครับครับเด็กโอ้โหเลยเล่นๆกันโอ้ยเวียนหัวอุ้ย อุ้ย เวียนหัวละ ไม่รู้แล้ว เดี๋ยวนี่ หยั่งไปเลย พี่จังคุยกับนกเด็ก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับตอนนกเด็ก กลัว น่ารักอะ สวัสดี นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่เป็นไรอ่ะ ไปกับลุงช้อนนี่แกใช่ป่ะ มาหาอะไรเนี่ย ฮะสวัสดีครับ อืม นี่คือการแสดงโชว์นก2 ตัว ห่วงนะ ทำไมอยู่ นก2 ตัวน่ารักอะ อยู่กับยูมิอยู่กับยูมิ น่ารัก อยู่กับยูมิ น่ารักเลย เรียกเด็ดเลย มันหายไปทางไหนเลย นิ่ง ไม่รู้ นิ่งมันนิ่ง ถ้าเสื้อนิ่มๆอย่างเงี้ยตอบงานอย่างเงี้ยมัน ไม่จ้างเอาเสื้อไม่จ้างเขาจะซื้อเสื้อเด็กๆมันจะเลื่อนๆเสื้อผ้าไอ้นี่เสื้อผ้าฝ้าย ครับครับครับ นิ่งเลยเห็นไหม ครับ ขามันจะสีๆแล้วมันไม่ถูก เนี่ยมาแล้วจะมาอยู่กับมาหัวลุงชอน นั่น2 3เห็นนะเตรียมบินมาตัวนี้เด้2 3เตรียมบินแต่ตัวนี้เขาจะนิ่งๆทำไมนั่น เดี๋ยวเลยดูดีแต่หัว สวัสดี ไม่รู้หัวอยู่ไหนเลย สวัสดีเธอชื่ออะไร ยังไม่เดินไปติ สวัสดีเธอชื่ออะไร ถ้าขึ้นหัว นิ้ จะ ว ถอ นิ้ว ด นิ้วนิ้วตั้งนี้ยันยำ งับใคร อ๋อนิ้วโป้งลงเดี๋ยวนิ้วโป้งลง จริงเลย เอานิ้วโป้งตั้งมันก็งับสิมันก็ว่าของกินฮัลโหล อยู่นิ่ง ฮัลโหลเห็นไหม จะขึ้นหัวจะชนเลย ต้องเลี้ยงอยากเลี้ยงให้มันได้อย่างนี้ จะ วะ ขึ้นจะชน ทำอีกใช่ปะไม่ต้องเลี้ยงได้อย่าง ผ งี้ ม วะ มันไม่ไปไหนจะมาอยู่กับผมอย่างเดียว ไม่ต้องเลี้ยงไงให้ได้อย่างงี้ ดูดี เครื่องเล่นทุกคนเลย เออมา สวัสดี ทำไมลูก ไม่ชอบพัดลม อยู่มิ ชอบพัดลมชอบพัดลม อยู่ ยอมมิเปล่า พัดลมชอบพัดลม อยู่มิ สวัสดี ครับ นะ ครับหมดครับหมด เจอบนตัว อันนี้มันมาเจอจะช้อนช้าแล้วไงมันก็เลยพูดไม่ได้ มันเลยมาพูดไม่ได้ จะ ไง เป็นหาจะชน เขาไม่ได้สอนพูด เตรีย นะ มบินละเขาไม่ได้สอนพูดใช่ปะ ครับครับ ไม่แต่เท้ามันจะอุ่นๆนะมัน ครับทำไมอ่ะทำไม กะ ทำไมไม่อยู่อ่ะ เอ็นเตอร์ที่เตรียมบินแล้ว คือไม่ไปทำได้เกาะถ้าเกาะแน่นมันก็อยู่ทีนี้อยู่มิ พี่ อยู่ ถอยพี่ถอยพี่ถอย ไปไหน ขึ้นหัวมิได้ขึ้นหัวมิเลยวะขึ้นหัวมิเลยเนี่ย มันจะขึ้นจีโดนไปหากงไม่ชอบนะชอบกงนะติดกง นี่มาพ่อมาเร็ เอ้ วย ตัวนี้มันเกาะนานนะ มา เดี๋ยวไปให้เพื่อนดูไหม ไอ้ตัวนี้มาเร็วมาทำไมมานี่มาเนี่ยหางแม่หางมันสีเหมือนดอกอัญชันเลยตรงเนี้ย มาเร็วมาดิบินมาดิไปเกาะตรงนั้นได้ไปหาเนี่ยมาดิมาหาดิ เรียกมาเร็ว งัง มาเร็ว งังกินเถอะกินเอากินแบบก่อน ชอนไม่ได้วิ่งรถแล้วหรอคะ เดี๋ยว ไม่ได้วิ่งรถแล้วหรอ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแล้วใช่ปะ วิ่งแก๊ส เธออย่าไปไม่ถึง วิ่งแก๊สยังไงรถแก๊สเหร ก็ อ ไปวิ่งขับรถไปให้เตี๋ยเขาไงวันเว้นวันก็ให้200เจ๊ให้อีก100 รถแก๊สยังไงอ่ะ รถแก๊สไปเอาแก๊สที่บริษั เป็น ท ไง แถวเนี้ย จิกให้มันจิกกล้องมา ทำไมอะ ถึงเจ้าหัวไตชอนอ่ะ อยู่นี่ดีว่ะ นั่นแหละแต่ยังอยู่หัวที่ แม่ รถ มันอยู่ตรงไหนไม่เห็นนี่นะ เดี๋ยวก็ อยู่กลางหัวแล้วก็บินหายหัวไตชอน นกวักดีว่ะ เฮ้ยหาเหาดิหาเหา หาเหาได้มีไหม หาเหา มีเปล่า มีเปล่า อันนี้มันอยู่ตรงไหน หัวอยู่หัวเดี๋ยวถ่ายไว้ดูเดี๋ยวไปดูวิดีโอ ดูดิมันมีเหาดูดิ หาเหาอะไรเอ้า ตะกุย ทำไมหัวลุงทอมมันตะกุยใหญ่เฮ้ยเจ็บเปล่า ไม่แต่หนูอยากมาล
อะไรอ่ะ มาต้องให้ถูกอกมัน อะไรอ่ะ มันยับติดอยู่ได้เลย หา นะ เห่าได้มีเห่าเปล่าหาเห่าเด้ เอาเราไปจากหัวหนู นี่เว้ย หาเห่าเปล่าทำไมลุงชอมันดึงเอา อันนี้ จะไปกัดกันเลย อ๋อ ไอตัวนี้มันอยู่นะชอบหัวเอาให้หนูไปจากหัวหนู ปวดขี้พอดี เดี๋ยวมันจะขี้แล้วนะ แม่ เวลาขี้ไม่ตัดผมเลยนะขี้ลงหัวเนี่ยหาเหาอ่ะนะเรื่องหาเหานะ ขำเลยวะแม่ หาเหาเรื่องหาเหานี่หาเหา เอาให้หนู นี่ ไป ว่ามียูมีเหาอ่ะ น้องตัวฟ้าอยู่กับเสื้อสีฟ้าเลยไหม จะกลมกลืนเลย กลมเกินเลยค่ะไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมา ตอกหาง เว้ย ชอบหัวแต่ช้อนนกชอบหัวแต่ช้อน อยู่มี จะไปไม่ได้อะ อยู่หัวลุงเลยใช่ปะ อยู่ตลอด อยู่นิ้วอยู่นี่อันนี้ขี้ งับ สาย งับ เลย งับ เดี๋ยวขึ้นหัวเดี๋ยวขึ้นหัว ตอนนี้หัน ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปไปนู่น หนูถามแม่นะแม่หันหน้าไปเลยคนไหนนกตัวไหนนกตัวไหนคนมา เอาจะไปละจะไปละ นี่ไม่ก็อยู่สุขแล้วเนี่ยถ้าได้อยู่เกาะนะถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยปักผ้านิ่งๆอย่างเงี้ยถ้าผ้า ทำไมตัวนี้มันอยู่ได้เนี่ย มา น้ำไม่นี่ไงผมที